ตั้งคำถามกับตัวเองเยอะมากหมายถึงว่ามันเป็น whole journey และตั้งคำถามตัวเองทั้งเรื่องสิ่งที่ทำอยู่ทั้งเรื่องโฟกัสทั้งเรื่องสไตล์ทั้งเรื่องตัวตนทั้งเรื่องความคาดหวังเหมือนเป็นการรู้จักตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งมันเหมือนแบบเราเริ่มเห็นแล้วว่าแบบอะไรที่มันเวิร์กอะไรที่มันไม่เวิร์กอะไรที่ใช่ไม่ใช่ตั้งคำถามกับตัวเองด้วยซ้ำว่าจะทำต่อไปไหมมีคำถามนั้นด้วยใช่ผมรู้สึกขอบคุณโมเมนต์นี้มากที่มันทำให้ผมแบบเหมือนกลับมารู้สึกเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่งอย่างนั้นถามได้ไหมอย่างนั้นถ้าวันนี้เรากำลังพูดถึงเด็กชายวชิรวิทย์คนเดิมที่หายไปนานนะ yeah. แล้วถ้าต้องแนะนำตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งวชิรวิทย์คือใครอะในช่วงเวลาที่เราทำงานเยอะๆแล้วเราเอาชีวิตไปผูกไว้กับงานแต่จริงๆพอถึงโมเมนต์นั้นมันกลับรู้สึกว่าเราอยากให้คุณค่ากับความเป็นมนุษย์มากกว่าให้คุณค่ากับคนครับแล้วเราเลยรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่โง่เขาสำหรับใครหลายๆคนแต่สำหรับผมที่ยังได้จริงใจกับตัวเองต่อแล้วก็ได้จริงใจได้ให้เกียรติถึงแม้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามผมรู้สึกว่าในฐานะมนุษย์ผมจัดการกับมันได้ดีได้ดีกว่าวิธีอื่นๆที่ผมก็สามารถทำได้เหมือนกันสวัสดีครับแชร์ทูแชร์ครับวันนี้เรามาคุยในคอนเซปต์แคปซูลการเวลาเหมือนเดิมแล้วก็วันนี้ผมมาคุยกับผู้ชายคนหนึ่งที่น่าคิดแบบเร็วๆ2024ของเขาเนี่ยผมว่าถ้าเป็นกราฟมีทั้งขึ้นกับลงในหลายๆเรื่องราวแล้ววันนี้ผมอยู่กับเขาครับไบร์ท วชิรวิทย์ครับสวัสดีครับไบร์ทครับสวัสดีครับผมพูดถูกไหมคำว่าขึ้นและลงอาจจะเป็นเรื่องของเวฟของข่าวดีหรือข่าวที่เราอาจจะแบบไม่ค่อยดีนักในชีวิตวันนี้เราจะมาคุยกันหลายเรื่องนะครับไบร์ทยกเว้นเรื่องแมนยูยกเว้นเรื่องแมนยูรอโค้ชใหม่กันรอโค้ชใหม่วันนี้เรามาคุยแคปซูลการเวลาแล้วก็ดีใจมากๆที่ไบรท์มานั่งตรงนี้ยินดีครับเราส่งให้ไบรท์ไปเขียนแคปซูลการเวลาในหลาย EP ของ Share to Share คือเรื่องที่คุณอยากจะฝังไว้ในความทรงจำในวันนี้เล็ก5 ปี10 ปี25 ปีอาจจะมาเปิดดูว่าไบรท์มีความทรงจำอะไรกันบ้างครับอันดับแรกเวลาในเมืองไทยของคุณปีนี้น่าจะไม่เยอะครึ่งเลยครับต่างประเทศครึ่งนึงแล้วก็อยู่ในไทยครึ่งนึงของปีนี้ใช่ไหมประมาณนั้นครับช่วงเวลาที่อยู่ในไทยช่วงเวลาที่แบบคุณคิดถึงที่สุดในปีนี้คือช่วงไหนจริงๆเมื่อวานก็ดีมากเลยเมื่อวานก็ดีเมื่อวานได้กลับบ้านนครปฐมครับเป็นปีที่ได้กลับบ้านน้อยแล้วก็พอเขาเรียกว่าอะไรเหมือนพอเราเดินทางเยอะๆครับคิดถึงบ้านตลอดเลยไม่คิดถึงประเทศไทยก่อนและยิ่งคิดถึงบ้านที่เราเกิดมากๆอะไรเงี้ยแล้วช่วงเวลาที่ดีได้เป็นช่วงเวลาที่ได้กลับนครปฐมมันเหมือนมันไปไหนก็ไม่รู้มาแล้วแค่กลับมาอยู่กับตัวเองจริงๆอีกครั้งเลยก็เลยชอบผมว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดน่าจะเป็นตอนกลับบ้านซึ่งเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องบ้านเพราะคุณเขียนมาในแคปซูลการเวลาด้วยครับในข้อแรกของแคปซูลการเวลามันคือเรื่องของโมเมนต์ครับคือโมเมนต์ที่น่าจดจำที่สุดในช่วงเวลานี้ให้ไบรท์เลือกมา3ข้อของตัวเองซึ่งข้อแรกคือ Summer Sonic ข้อที่2ก็คือ The Sphere ที่ลาสเวกัสข้อที่3ก็คือ LA Tripเราจะค่อยๆไปทีละเรื่องดีไหมว่าโมเมนต์ที่น่าจดจำในปีนี้เริ่มจาก Summer Sonic ก่อนจริงๆเราเรียกว่าเป็นตั้งแต่ผมขอลากเป็นโมเมนต์ตั้งแต่ Kingdom จนถึง Summer Sonic เลยกันคอนเสิร์ต Kingdom ใช่คือเหมือน Summer Sonic สำหรับผมมันเป็นเหมือนเป็นจังหวะเป็นเหมือนบททดสอบอะไรของตัวเองก็ไม่รู้เลยมันเหมือนว่าเราฟักทับมาจาก Kingdom ใช่ไหมแล้วเราก็ตั้งคำถามกับตัวเองเยอะมากหมายถึงว่ามันเป็น whole journey และตั้งคำถามตัวเองทั้งเรื่องสิ่งที่ทำอยู่ทั้งเรื่องโฟกัสทั้งเรื่องสไตล์ทั้งเรื่องตัวตนทั้งเรื่องความคาดหวังแล้วก็ทั้งเรื่องมิวสิกหมายถึงว่ามันเป็นช่วงแบบเหมือนทุบตัวเองแตกแล้วประกอบร่างใหม่เลยจาก Kingdom เดี๋ยวเรานับจากวันที่ Kingdom จริงต้องบอกว่าประมาณ3 เดือนใช่ไหมในรอบปีนี้ไบร์ทจะมีข่าวในเรื่องของโดนตั้งคำถามเรื่องการร้องเพลง
เรื่องถ้าพูดตรงๆคือความสามารถ yeah สไตล์อย่างที่ ครับ ไบรท์พูดเมื่อกี้แต่ก่อนที่จะประโยคเมื่อกี้เราเห็นไบรท์ก็ออกไปสัมภาษณ์เหมือนกันที่ไมค์รวม แต่เราก็เห็นตอบด้วย attitude ว่าแบบว่าโอเคผมเข้าใจว่าจะโดนวิจารณ์ต่างๆมากมายแต่ว่าจริงๆแล้วข้างในลึกมันถูกทุบละเอียดเหรอ ผมเรียกว่าอะไรอ่ะคือผมเล่น Kingdom เสร็จแล้วอีก1 วันผมบินไปอเมริกาเลยทุบตัวเองเลยหมายถึงว่าผมรู้สึกมันเป็นการเหมือนเป็นการรู้จักตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งอะมันเหมือนแบบเราเริ่มเห็นแล้วว่าแบบอะไรที่มันเวิร์กอะไรที่มันไม่เวิร์กอะไรที่ใช่ไม่ใช่ตั้งคำถามกับตัวเองด้วยซ้ำว่าจะทำต่อไปไหมมีคำถามนั้นด้วยใช่แบบจะทำต่อไหมหรือว่าแล้วจะทำยังไงจะทำอะไรเงี้ยซึ่งดีมากเลยครับผมรู้สึกว่ามันคือโมเมนต์ที่ไม่ใช่แค่น่าจดจำที่สุดในช่วงปีนี้แต่ว่าแล้วมันไปได้คำตอบตอนไหนฮะกับการตั้งคำถามครั้งนี้ที่อเมริกาหมายถึงว่าคือถ้าให้เล่าเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนว่าโดยปกติตอนที่เราทำงานอยู่ที่นี่เราสมมติว่าเราจะเป็นนักร้องใช่ไหมครับทุกโฟกัสมันจะไปอยู่ที่การต้องร้องเพลงให้ดีเหมือนแบบเป็นนักกีฬาอะไรก็ไม่รู้ที่แบบจะฝึกร้องเพลงซึ่งก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องแหละแต่จริงๆแล้วบางทีผมลืมคิดไปบางอย่างว่าจริงๆโชว์ที่ผมชอบประสบการณ์ที่ผมอยากมอบให้อาร์ตของผมหรือว่าดนตรีของผมมันอาจจะไม่ได้เหมือนที่คนปกติเคยชินทั่วไปอะไรเงี้ยครับซึ่งพอเรามองย้อนกลับไปจริงๆแล้วรู้สึกนั่นอาจจะไม่ใช่วิธีที่เหมาะกับเราอาจจะไม่ใช่จุดแข็งของเราอาจจะไม่ใช่ผมว่าแต่ละคนมีเขาเรียกผมรู้สึกว่าซิงเกอร์อาร์ติสต์มันมีหลายแบบแล้วแต่ละคนก็มีสไตล์ของตัวเองเลยแต่เหมือนตอนนั้นเรารู้จักตัวเองไม่ดีพอแล้วมันก็เลยเหมือนฟักทับไปเลยครับมันก็ทุกข์หน่อยๆตอนนั้นไม่รู้ตัวด้วยซ้ำครับมันไปรู้ตัวตอนที่ไปถึงอเมริกามากกว่าเพราะว่าพอไปถึงตรงนู้นแล้วเราเจอมาถึงไปถึงแล้วมันเจอสภาพแวดล้อมใหม่คนใหม่ๆ mindset ใหม่ attitude ใหม่ environment ใหม่คือเหมือนความ variety มันสูงกว่าเยอะมากๆวิธีคิดวิธีการสื่อสารหรือว่าสไตล์อะไรเหมือนอยู่ที่นี่แล้วตอนแรกผมเขาเรียกว่าอะไรเหมือนได้เจอเหมือนยังได้เจออะไรไม่มากพอที่จะ explore ตัวเองขนาดนั้นเลยเพราะจริงๆก็เพิ่งเริ่มมาทำดนตรีของตัวเองจริงๆจังๆไม่ได้นานมากใช่ครับแสดงว่าโมเมนต์ทั้ง3ก้อนนี้ที่เขียนมาจริงๆมันคือเรื่องของอเมริกาแหละใช่คือช่วงเวลาที่อเมริกาที่มันใช่ครับสร้างสิ่งใหม่ๆในตัวเองโอ้มันเปลี่ยนหมายถึงว่าไม่ได้เชิงคือกลับมาเลยเหมือนเป็นอีกคนเลยแต่ว่ากลับรู้สึกว่าใกล้เคียงตัวเองตอนเด็กมากขึ้นใกล้เคียงเราเด็กมากขึ้นยังไงอะเด็กชายนครปฐมที่ใช่คือเหมือนผมกลับมาจำความฝันของตัวเองตอนเด็กๆได้มั้งครับมันเหมือนว่าคือเหมือนผมกลับมาถามตัวเองว่าถ้าไม่มีอะไรพวกนี้เลยหมายถึงว่าลืมทุกอย่างแฟกเตอร์ที่พูดเมื่อกี้ให้หมดลืมทุกอย่างเลยครับลืมทุกอย่างเลยจริงๆแล้วคุยกับตัวเองเฉยๆว่าอยากทำอะไรอยากทำแบบไหนอยากทำอยู่หรือเปล่าคำตอบมันเปลี่ยนอยากทำอยู่ใช่อยากทำอยู่ใช่แต่อยากทำแบบไหนมันมีคำตอบของตัวเองอยู่ที่มันไม่ได้เข้ามันอาจจะไม่ได้เข้ากับสิ่งที่คนต้องการแต่มันคือผมอย่างนั้นถามได้ไหมอย่างนั้นถ้าวันนี้เรากำลังพูดถึงเด็กชายวชิรวิทย์คนเดิมที่หายไปนานนะ แล้วถ้าต้องแนะนำตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งวชิรวิทย์คือใครอ่ะผมเหรอครับเป็นคนที่ผมเป็นคนที่มีความฝันว่าความฝันลมแรงๆว่าอยากจะเป็นนักดนตรีอยากจะเป็นศิลปินแล้วก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายขนาดนั้นด้วยหมายถึงว่าจริงๆมันจะมีไอ้ที่เอารูป2 รูปมาวางด้วยกันเพิ่งคิดพอคิดเรื่องนี้ออกแล้วรู้สึกว่าแบบว่ะจริงๆวันนี้มันดีมากๆแล้วทำไมถึงไม่ทำอะไรที่ตัวเองอยากทำในแบบที่ตัวเองอยากทำ
อนนั้นแค่คิดว่าจะได้ความฝันคืออยากมีงานร้านเหล้าเล่นทุกวันมีเลยนะครับมีงานเล่นในร้านเหล้าเลี้ยงตัวเองได้มีร้านเนี่ยมีงานในผับเล่นตัวเองมีงานในผับไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้เป็นนักร้องด้วยซ้ำตอนนั้นผมเป็นแค่นักดนตรีเป็นมิวสิชเชียนเลยแล้วก็พอที่บ้านสอนดนตรีอะไรแล้วก็รู้สึกว่าโอเคการที่เราแบบถ้าวงเรามันได้มีเพลงเป็นของตัวเองได้อยู่ในค่ายได้มีคนร้องเพลงตามเราอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วสำหรับเด็กคนนั้นเลยแล้ววันนี้มันแบบโอเคเราได้มีเพลงของตัวเองจริงๆที่แบบอันนี้ก็พูดแบบเอาแต่ใจเลยไม่ต้องถามเพื่อนด้วยอีก4 คน 5 คนว่าเพลงนี้มันควรจะเป็นยังไงคืองานเพลงของเราจริงๆครับและมากกว่านั้นได้ทำอาร์ตของเราจริงๆในแง่วิชวลหลังจากนี้ในโชว์ก็จะได้คือมันเขาเรียกอะไรมันเกินความฝันมากๆแล้วผมเป็นคนที่มีความสุขมากๆเวลาที่ผมเห็นศิลปะเห็นอาร์ตของตัวเองมันค่อยๆประกอบร่างออกมาเป็นความจริงปล่อยให้หลายๆแฟกเตอร์มันเข้ามาอยู่ในตัวเราการที่เราทำตามความคาดหวังของใครก็ตามก็ไม่ได้ดีนี่ผมก็เลยมันนั่นแหละทุบมันทิ้งแล้วก็ถามตัวเองใหม่ว่าแล้ววันนี้เราคือใครเราอยากทำอะไรเราเป็นยังไงกันแน่แล้วมันทำให้ผมคนลึกลงไปเจอตัวผมวันที่ยังไม่มีสิ่งพวกนี้รอบผมก็นั่งคุยกับมันจริงๆจังๆว่าแบบลืมที่ผ่านมาไปเอาวันนี้มึงมาอยู่ตรงนี้แล้วนะมึงจะทำอะไรจะทำยังไงงั้นขอใช้คำว่าขอต้อนรับเด็กชายไบรท์กลับเข้าสู่วงการบันเทิงอะไรอย่างนั้นครับรู้สึกอย่างนั้นเลยซึ่ง LA Trip ที่ผ่านมาเนี่ยมันก่อนจะไปเรื่องเพลงของคุณเนี่ยมันมีข้อที่2คือ The Sphere ครับ LA Trip ที่ลาสเวกัสครับมันเป็นโมเมนต์ยังไงที่ลาสเวกัสมันเป็นโมเมนต์ที่รู้สึกว่าผมอยู่ตอนแรกผมแพลนว่าจะไปแค่3 วันคือมันมีต้องไปโฮสต์ปาร์ตี้กับมาร์ชเมลโล่แล้วก็อยู่แป๊บนึงแล้วกลับแต่ว่าพอได้เข้าไปจริงๆเวกัสเป็นเมืองที่สุดยอดมากๆเลยครับมัน full of art มันมี immersive มันมีโชว์มายากลโชว์ดนตรีหมายถึงว่า highest quality art มันไปรวมอยู่ที่นั่นผมอยู่ที่นั่นตอนแรกต้องอยู่3 วันสุดท้ายผมอยู่ไปเกือบ7 วัน7 วันมั้งเข้าไปแม้แต่ในคลับเขาขนาดในคลับเขาตัวมันตอบคำถามได้ว่าทำไมคนต้องออกมาเที่ยวข้างนอกตัววิชวลตัวระบบเสียงต่างๆมันคือ highest quality ของ experience แล้วมันทำให้มันอินสไปร์ผมมากและที่มันอินสไปร์สุดมันคือ Sphere สำหรับคนที่รู้จักคือ Sphere คือที่เป็นโดมครึ่งวงกลมที่เลเวกัสใช่มันคือแบบ full of experience มาแล้วผมก็เหมือนจำได้ว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เราอยากทำนี่คือสิ่งที่เราชอบตั้งแต่เด็กบางทีโชว์มันอินสไปร์จากเวกัสบางทีโชว์มันไม่จำเป็นต้องทำไมเราถึงโฟกัสแค่ว่าเราร้องยังไงทำไมเราถึงลืมไปว่าคนเรามันรู้สึก5 สัมผัสแล้วผมอยากจะทำงานกับตรงนั้นอะไรเงี้ยแล้วพอได้เจอเทคโนโลยีที่มันดีขึ้นเรื่อยๆเรายิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยทำอย่างที่เราอยากทำดีกว่าอนาคตเดี๋ยวทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นคนดูจะได้รับประสบการณ์ที่ดีขึ้นอยากมีโอกาสได้เพอร์ฟอร์มที่นั่นหรืออยากมีโอกาสเอาความรู้สึกแบบนั้นมาเล่นที่นี่ไม่น่าช่วยส่งตัวไม่ผมไป อะไรหมายถึงว่ามันคือกลับมาอินสไปร์ครั้งแล้วมันเหมือนมันเปิดโลกครับไม่ใช่แค่คือตัวฮาร์ดแวร์ของเขาตัวสถานที่แต่ว่าคนที่ทำงานที่นั่นหมายถึงว่าตั้งคำถามกับตัวเองด้วยซ้ำว่าซึ่งผมก็เลยเหมือนค่อยๆได้คำตอบกับตัวเองว่าจริงๆอยากทำอะไรที่เหมาะกับเราและอะไรที่เราทำได้ดีครับซึ่งของการที่ไป LA Trip เนี่ยมันจะโฟล์มาถึงอันสำคัญมากๆที่คุณมาคุยกับเราวันนี้คือ Long Showers มันคือการไปทำงานเพลงแล้วก็การถ่ายมิวสิกวิดีโอด้วยครับที่อเมริกาที่ LA ที่ลอสแองเจลิสเนอะเล่าถึงเพลงนี้หน่อยแล้วก็เล่าประสบการณ์ของการทำงานเพลงนี้ที่อเมริกาหน่อยครับถ้าให้เล่าถึงโมเมนต์ที่ไปวันแรกเลยคือมันคือโมเมนต์ที่ผมรู้จักตัวเองขึ้นนะมันก่อนนั้นผมที่เราคุยกันเมื่อกี้ใช่คือถ้าแต่ว่าพอผมไปที่นู่นนะสิ่งที่เขาทำคือผมไปวันแรกเขาพาผมเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งที่มีห้องแยกกัน5 ห้องเป็น5 สตูดิโอที่รวมอยู่ในที่เดียวกันมีสระว่ายน้ำตรงกลางมีปิ้งบาร์บีคิวฟิลดีๆเลยสิ่งที่เขาทำคือว่าคนแบ่งห้องละ5 คน1 ห้องมีซาวด์เอนจิเนียร์1 คนนักดนตรี2 คนคนแต่งเนื้อร้อง2 คน5 ห้องและให้ผมทำเพลงวันละ5 เพลงจากทุกห้องทั้งบ้านหลังนั้นคือทำเพื่อเพลงของเราใช่ครับ
25 คนทำงานให้เราที่มีสไตล์แตกต่างกันมันคือปีศาจ มันคือปีศาจแล้วทุกคนมี attitude ที่ can do และ respect ใน role ของแต่ละคนหมายถึงว่าผมเป็น artist หน้าที่ผมคือผมอยากได้ vibe แบบไหนผมอยากเล่าเรื่องอะไรแต่สุดท้ายแล้วการ create soundtrack การหยิบองค์ประกอบต่างๆเพื่อมาวาดแคนวาสของผมให้ชัดคือหน้าที่เขาเราสื่อสารกันแล้วเราแบ่งโรกันได้ดีแล้วผมชอบวิธีการทำงานแบบนั้นมากอยู่ในแคมป์อย่างนั้นนานแค่ไหนฮะเป็นอาทิตย์เลยครับแล้วมันเหมือนผมได้กำจัดสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเองออกไปหมายถึงว่าเราได้วันละ5 เพลงใช่ไหมครับ5 เพลงประมาณ 2-3 วันแรกคือไม่ได้ใช้ทั้งเพลงแต่สิ่งที่ได้เจอคือรู้จักตัวเองขึ้นว่าอันนี้ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ใช่และสิ่งที่แปลกของที่นู่นคือเราสามารถมองออกได้เลยว่าคนนี้จะทำเพลงมาประมาณเนี้ยจากสิ่งที่เขาคิวเรตตัวเขาออกมาเขาแต่งเขารู้จักตัวเหมือนเขารู้จักตัวเองกันชัดมากเห็นเสื้อผ้าคือแทบจะรู้แล้วว่าเพลงจะออกมาประมาณไหนผมในฐานะอาร์ติสต์ก็คือเพลงนี้ผมอยากได้มิวสิคเชียนสีประมาณนี้แต่ว่าซาวเอ็นเราต้องการคนที่มันมีแบบนี้ว่ะชอบเมโลดี้คนนี้จังหยิบท็อปไลเนอร์คนนี้พอหลังจากนั้น25 คนเหลือทำงานกับผมไม่ถึง10 คนคือเรารู้แล้วว่าคนไหนเหมาะอะไรกับเราแล้วคนไหนจับรวมกันจะได้สีประมาณไหนซึ่งตอนที่อยู่ที่นี่มันไม่ได้หลากหลายขนาดนั้นไม่ใช่ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดด้วยเพราะที่นี่คือ LA เข้าใจมันคืออุตสาหกรรมเป็นคนละไซส์กันใช่แล้วมันทำให้เรากลับมามีความหวังกับตัวเองมันทำให้เรากลับมารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราชอบก็ไม่ได้แปลกนี่หว่าถ้าขมวดมันศิลปถ้าใครตามชีวิตไบก็จะรู้ว่าหลังๆจะมีความเป็นฮิปฮอปความเป็นรูปอะไรที่ต่างจากวันแรกเยอะถ้าถามสไตล์ดนตรีที่ชอบจริงวันนี้ที่เป็นที่บอกเรารู้จักตัวเองอีกครั้งมันคือสไตล์ไหนฮะมันคือ experimental music คือมันไม่ใช่ฮิปฮอปด้วยคืออย่างที่บอกตอนแรกผมพยายามจะตอบตัวเองว่าเนี่ยผมเป็นคนประหม่ามากเวลาเจอคำถามว่าทำดนตรีแนวอะไรครับผมมันเป็นคำถามที่แบบมันปิดกันจินตนาการผมที่สุดเลยเข้าใจคือผมตอบไม่ได้ครับแล้วพอผมพยายามตอบสิ่งนั้นนะผมทำเพลงไม่ได้เข้าใจนั่นคือรับเป็นสิ่งที่ถูกถามมาตลอดใช่ผมทำเพลงไม่ได้ถ้าเกิดว่าผมต้องตอบว่าผมทำเพลงแนวอะไรเพราะตอนนี้ทุกเพลงที่ทำออกมามันคือแบบมิกซ์ของ2-3 ชอนราใน1 เพลงซึ่งสุดท้ายมันกลายมาเป็นเพลงนี้หรอ Long Showers เพลงนี้เข้าแกปหมายถึงว่าผมไม่ได้ทำเพลงนี้จากศูนย์ครับเพลงนี้คือเพลงที่มีอยู่แล้วเป็นปีๆแล้วเป็นเพลงที่ดังใน LA แต่ว่าเขาเรียกอะไรเหมือนตัวโปรดิวเซอร์เขาไม่ยอมให้ใครมาร้องสักทีใช่แล้วก็ผมได้ยินเพลงนี้แล้วด้วยเนื้อเพลงต่างๆคือผมอยู่ในแคมป์เพลงทำเพลงใหม่อยู่แล้วเขาก็เปิดเพลงนี้มาแบบผ่านหูให้ผมฟังแล้วผมชอบมากผมชอบเนื้อเพลงชอบหลายๆอย่างแล้วผมมีไอเดียคือจริงๆตอนแรกมันไม่ได้ฟังมาเป็นอย่างนี้วิธีร้องการมิกซ์ร้องการใส่เชนต่างๆในเสียงร้องเนี่ยมันไม่ใช่สีนี้แต่ผมได้ยินแล้วผมรู้สึกว่าผมอยากทำอะไรกับเพลงนี้แล้วเพลงนี้มันเข้ากับผมณเวลานั้นมากคืออย่างในเพลงมันอาจจะพูดถึงคนรักที่เสียไปใช่ไหมแต่สำหรับผมมันคือเรื่องที่ผมเพิ่งผ่านมาตอนผมร้องมันเหมือนผมคิดถึงอดีตของผมทั้งหมดที่ผ่านมาคืออย่างในเพลงจะมีพวกแบบท่อนแบบ new friends new life they don't know you yet สำหรับผมมันคือเหมือนแบบไม่รู้ที่ไทยผมทำอะไรมาไม่รู้อะแต่ผมไปที่นู่นผมทุกคนเริ่มกับผมใหม่แล้วมันเลยเหมือนผมเลยอินกับมันมากกับเพลงนี้ใช่ซึ่งไบรท์ได้ร้องสดไปแล้วที่ Summer Sonic แล้วก็ที่ญี่ปุ่นครับก็มันเหมือนเป็น introduction สำหรับผมมองว่ามันเป็นเพลง intro เป็นเพลงเปิดตัวที่ดีมากๆสำหรับผมในตลาดเขาเรียกในโลกใหม่แล้วก็ให้คนได้เข้าใจว่าผมเจออะไรมาบ้างแต่ว่าหลังจากนี้ครับตัวงานต่อนี้ที่ผมไปมันก็ผมได้ทิ้งเรื่องพวกนั้นไปหมดแล้วที่บอกว่าหลังจากนี้เพลงต่อไปจะเป็นตัวเรายิ่งขึ้นครับตอนนี้ทำได้หลายเพลงแล้วเหมือนกันนี่แค่แคปซูลข้อแรกเราใช้เวลาคุยกันเต็มที่นะ แล้วเราก็ไม่สนใจด้วยมันใช้เวลานานแค่ไหนครับ
โอเคซึ่งตอนที่เราคุยกันตอนนี้ฮะมิวสิกวิดีโอมันยังไม่ออกแต่พอ EP นี้ออกไปแล้วฮะมิวสิกวิดีโอจะลอนช์ไปตั้งแต่วันที่8พอยอครับซึ่งมันจะมีรูปภาพหนึ่งที่อยู่ในมิวสิกวิดีโอเดี๋ยวเราจะคุยกันเพราะคุณเลือกรูปภาพนั้นมาคุยกับเราครับอย่างนั้นมาแคปซูลการเวลาข้อ 2 ที่จะให้คุณบันทึกไว้ในความทรงจำคือ list of things you want to do within time list สิ่งสำคัญ 3 สิ่งที่อยากทำให้สำเร็จในชีวิตซึ่งมันอยู่ในบริบทรอบตัวคุณหมดเลยข้อแรกที่คุณพิมพ์ไปก็คือว่า Crown9 Entertainment บริษัทของคุณเนาะอันดับที่ 2 คือ Astro Subs แบรนด์เสื้อผ้าที่คุณทำข้อ 3 คือเที่ยวรอบโลกเที่ยวรอบโลกซึ่งคุณก็ทำอยู่เป็นระยะแต่คงเป็นการทำงานเนาะไม่ใช่เที่ยวอย่างเดียวอย่างนั้นเล่าโดยภาพรวมของ3สิ่งที่อยากทำหน่อยทำไมเป็น3เรื่องนี้ฮะอย่างที่บอกเลยตอนนั้นที่ถามตัวเองเลยครับจริงๆผมอยากเกษียณมาเดี๋ยวนี้แล้วบางทีใครติดตามในชีวิตไบค์มาจะเริ่มจาก40ผมจะเกษียณ35ผมจะเกษียณคำตอบเปลี่ยนอีกแล้วเหรอผมชอบอยู่บ้านผมที่มันเสร็จแล้วผมนอนอยู่บ้านตั้งแต่วันนี้แล้วก็กลับไปอยู่นครปฐมใช้ชีวิตเรียบง่ายมันเสร็จแล้วครับแต่ไอ้3สิ่งนี้คือสิ่งที่จะแต่3สิ่งนี้คือสิ่งที่รู้สึกว่ามันคือ moment of lifetime ครับถ้าไม่ทำตอนนี้มันจะไม่กลับมาอีกแล้วมันคือ3สิ่งที่ผมต้องทำก่อนที่ผมจะกลับไปเป็นลุงที่บ้านกลับไปเป็นลุงที่บ้านครับผมคือจริงๆเที่ยวรอบโลกครับมันคือหมุดหมายของการเกษียณแหละแต่ว่าจริงๆ2 สิ่งที่ต้องทำCloud9 กับ Astro นี่มันเป็น2 สิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ทำเพื่อตัวเองใครจะถามว่าคุณมองมันเป็นเรื่อง business หรือมองมันเป็นเรื่องอะไรเป็นเรื่อง passion หมายถึงว่าผมมีโอกาสได้ออกไปเจอโลกเยอะมากเลยครับได้อยู่กับแบบ top tier people of music ผมมีโอกาสจะ top tier people จากแฟชั่นครับ ผมมีโอกาสได้เห็น innovative มากมายผมมีโอกาสได้เห็นช่องทางหลายๆอย่างที่มัน elevate งานหรือแม้แต่วงการขึ้นไปได้ครับผมรู้สึกว่า2 อันนี้ผมทำเพื่อวงการแฟชั่นและทำเพื่อวงการดนตรีของภูมิภาคซึ่งมันเป็นแพชชั่นที่คุณสนใจใช่มันทั้ง music industry กับแฟชั่นใช่ครับผมรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่ในจุดที่โลกเราไม่เคยอยู่ในจุดนี้มาก่อนนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ประเทศไทยอยู่ในจุดนี้ของกลุ่มคนที่ได้มีโอกาสเหล่านี้ในเมืองนอกใช่ไหมคือผมเจอเพื่อนผมมีแบบเหมือนว่ามีเพื่อนเป็นนักธุรกิจมีเพื่อนเป็นวงการแฟชั่นวงการเพลงวงการเอนเตอร์เทนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเอเชีย This is our time นี่คือเวลาของเราประเทศไทยคือขุมทรัพย์ประเทศไทยคือที่ที่น่าจับตามองSoutheast Asia น่าจับตามองเอเชียน่าจับตามองแต่พอเราได้เห็นสิ่งที่เขาเกิดขึ้นข้างนอกครับเราเลยกลับรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนจริงเราทำกันได้ดีกว่านี้ว่ะเพื่อเขากำลังมองเราอยู่นะเว้ยครับ อย่างนั้นบุตรหมายของ Cloud9 กับ Astro Subs ในมุมของเราคือบุตรหมายปลายทางคือตรงไหนอ่ะผมอยากให้สิ่งนี้เป็น part of this world ว้าว ใช่มันคือที่ผมทำงานหนักอยู่ตอนนี้คือคนอาจจะเห็นว่าหน้าบ้านผมหายไปแต่จริงๆหลังบ้านผมทำงานหนักมากครับเพื่อสร้าง2 สิ่งนี้อยู่เมื่อกี้คุณเล่านอกรอบว่าที่ไปเมืองนอกคือไปคุยเรื่องธุรกิจด้วยใช่เหมือนผมไม่ได้มองภาพเขาเรียกอะไรเหมือนเราไม่ได้มองภาพใหญ่พอมั้งครับแล้วผมไม่ได้เคยทำอะไรพวกนี้มาอะไรเงี้ยแต่เรามีวิลลิ่งเรามีวิชั่นเราเห็นว่ามันสามารถเกิดอะไรขึ้นได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ในแง่ของการ manage ในแง่ของการ make it happen มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วผมไม่ได้มีบทบาทเดียวของ Astro นี่คือต้องเป็นทั้ง CEO เป็น Owner Creative Director ก็ต้องเป็น Art Director ก็ต้องเป็น Design ก็ต้องลงไปทำอะไรเงี้ยซึ่งก็กินเวลาเยอะของ Cloud9 ก็คือจริงๆมันก็มีเป้าหมายของมันแต่ว่าตอนนี้มันก็ยังวนอยู่กับการ manage ผมซึ่งจริงๆสิ่งที่เราอยากให้มันเป็นคือเรามองเห็นมันใหญ่กว่านั้นมากๆผมนั่งยิ้มแล้วผมรู้สึกอะไรอย่างในการคุยนี้รู้ไหมไบร์ทคือบางคำถามบางเรื่องเนี่ยมันเป็นสิ่งที่นักข่าวเคยถามไบร์ทไปแล้วหรือว่าเราทำการบ้านเราดูว่าเคยตอบไปแล้วแต่คำตอบทุกเรื่องในวันนี้กับสิ่งที่เคยดูแม่งไม่ใช่เรื่องเดียวกันเลยใช่หมายถึงว่าเข้าใจอะไรมากขึ้นมั้งครับคือเหมือน
เหมือนเรารู้แล้วว่าเราต้องในหน้าที่เราจริงๆเราต้องทำอะไรและอะไรที่เพื่อที่ให้มันเกิดขึ้นและอะไรที่เราไม่ต้องทำอะไรซึ่งพวกนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาจัดการอยู่ยากมากเลยเป็นเรื่องที่เอาจริงๆคือผมว่าสำหรับผมคือ2อันนี้คือหินที่สุดในชีวิตผมเลยหินกว่าการใช้ชีวิตตัวเองหินกว่าเรื่องการทำเพลงทุกอย่างเลยอันนี้พอเป็นรูปแบบองค์กรอันนี้มันคือมันมีสิ่งที่เราต้องโฮหลายอย่างและทุกอย่างมันอยู่บนบ่าเราคนเดียวเพราะเราไม่ได้มีหุ้นส่วนคุณต้องหาคนช่วยไหมตอนนี้คืออยู่ในช่วงที่เรากำลังมองหาคนที่เข้ามาเติมเต็มคนที่เข้ามาแล้วเราเป็นมากกว่าที่เราเป็นเลยครับบางทีมันอาจจะเราก่อนอันนี้มันเป็นอยู่ในช่วงที่แบบเฮ้ยหรือเราต้องสร้างทุกอย่างเองแต่จริงๆมันคือจริงๆเราต้องมีทีมที่แข็งแรงในการที่จะทำความฝันอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเวลามันก็ไม่ได้รออะไรใครเราแค่ต้องตอบคำถามไปแล้วทำไงให้มันเกิดขึ้นตามแผนตามสิ่งที่มันควรจะเป็นเลยนี่คือ Cloud9 กับ Astro ที่อยู่ในโมเมนต์ไทม์คือต้องทำตอนนี้เพราะว่ามันคือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเนี่ยถ้า2สิ่งนี้โอเคผมจะไม่ทำจะไม่เหนื่อยจะไม่เหนื่อยกับมันขนาดนี้แล้วใช่เพราะ2อันนี้ผมรู้สึกว่าที่อยากทำเพราะว่าผมเห็นภาพแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วมันจะทำให้อุตสาหกรรมหรือประเทศเราหรือว่าเพื่อนผมหลายคนเลยแต่เราจะสนุกกันได้มากขึ้นแค่ไหนอะไรซึ่งอันหนึ่งที่คุณเกริ่นไว้แล้วข้อที่3แคปซูลการเวลาคือเรื่องของรูปถ่ายที่ตอนแรกไบรท์มีการเปิดไปแล้วเหมือนกันโจทย์ที่เราจะให้ไบรท์บันทึก2รูปถ่ายคือรูป1เป็นภาพในอดีตในสถานที่และช่วงอายุใดก็ได้ของชีวิตและรูปที่2คือเป็นภาพสำคัญที่เกิดขึ้นในปีนี้เรามาดูภาพถ่ายเลยไหมฮะภาพที่ไบรท์ส่งมาอันนี้น่าจะเป็นมัธยมป่ะหรือมหาลัยอันนี้น่าจะม.4 ที่เตรียมอุดมสมัยที่คุณตั้งวงดนตรีกับเพื่อนแล้วก็เป็นช่วงถ่ายรูปที่จะมีรูปมือกลองสัก3ใน100รูปไม่ค่อยมีรูปมือกลองถูกไหมใช่ภาพนี้สำคัญกับไบรท์ยังไงครับมันเป็นหนึ่งในภาพที่คือเหมือนมันเป็นช่วงเวลาที่ความฝันในการเป็นนักดนตรีมันยิ่งห่างไกลไปอีกเหรอใช่หมายถึงเราจะเป็นวิศวะแล้วเราอยู่ม.ปลายเตรียมอุดมสายวิทย์อันนี้มันเหมือนเป็นแบบคือผมเล่นมันไปโดยที่แค่เพราะมีความสุขจริงๆเล่นฟรีก็เล่นเคยไม่ได้เล่นที่เคยมีดราม่าที่ไม่ได้เล่นแล้วผมกระโดดขึ้นไปแย่งเขาเล่นก็เคยทำมาแล้วหมายถึงผมชอบดนตรีมากแต่แค่ไม่เคยคิดว่ามันจะมาอยู่ในชีวิตผมเป็นจริงเป็นจังจริงๆผมอยู่กับมันมาทั้งชีวิตโรงเรียนบ้านเปิดโรงเรียนสอนดนตรีเล่นมาตลอดแม่ไม่ขึ้นเวทีร้องห่มร้องไห้เครียดไม่มีอะไรทำก็เดินเข้าห้องซ้อมดนตรีแต่มันคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าไม่มีประโยชน์กับชีวิตเพราะนั่นคือไม่ใช่สิ่งที่แม่วางไว้ให้ตอนเด็กแล้วเหมือนภาพนี้ก็คือเหมือนเป็นแบบมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเห็นว่าผมเคยมีความสุขกับมันแค่ไหนแล้วก็สิ้นหวังในเวลาเดียวกันที่เราบอกเมื่อกี้ใช่ไหมว่าเราเหมือนกำลังณวันนี้เรากำลังกลับไปหาเด็กชายคนเดิมใช่เด็กชายคนที่กำลังชอบเล่นดนตรีและไอ้ณวันนั้นที่ทุกอย่างมันไม่มีความหวังณวันนั้นที่ชีวิตกำลังหลงไปในเส้นทางอื่นหรืออะไรก็ตามถ้าเด็กคนนั้นมันเห็นว่าตอนนี้ผมทำอะไรอยู่ผมกำลังทำงานกับใครอยู่ผมได้เจออะไรในโลกบ้างผมมีโอกาสได้ทำอะไรกับอาร์ตของผมบ้างหรือแม้แต่ผมได้มีโอกาสสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาเพื่อที่จะมีโอกาสได้ทำอาร์ตเพิ่มขึ้นไปอีกผมฟีลเบลสกับเขามากเลยเพราะผมว่าถ้าเขาย้ายมาอยู่กับผมตรงนี้เขาจะเอเนอร์เจติกเขาจะไม่ท้อแท้กับอะไรเลยเขาจะใช้ชีวิตทุกวันเพื่อโลกของเขาภาพนี้ถ่ายที่ไหนครับเหมือนเป็นงานเขาเตรียมอุดมเขาเรียกว่างานโฮมครับงานโฮมมันคือคล้ายๆงานพรอมครับซึ่งห้องซ้อมดนตรีก็ต้องไปเสียตังค์ซ้อมเองไปเล่นกันไปได้ตังค์แต่มันคือความสุขสุดๆเลยครับผมอยากรู้ว่าคุณลุงของไบรท์ที่เป็นจุดเริ่มต้นสายอาร์ตให้ชีวิตนะคุณแม่เป็นสายเรียนใช่ไหมครับคุณลุงเป็นสายสปอร์ตกับดนตรีพอวันนี้หลานชายกำลังมีเพลงกับ XTA อ่ะ
ได้คุยกับคุณลุงเรื่องนี้บ้างไหมคุยครับเออเขาภูมิใจแต่ว่าผมกลายพันธุ์ไปแล้วมันเลยเหมือนด้วยความที่เราไม่อยากสติ๊กอยู่กับสิ่งเดิมเลยเราเลยหาสิ่งใหม่มากๆแต่พอตอนนี้พอมันขมวดลงกันทุกอย่างมันกลายเป็นว่าผมมีเครื่องมือทางดนตรีเต็มไปหมดที่มันไม่ซ้ำกันแล้วพอผสมออกมาได้สิ่งใหม่มันได้สิ่งที่ผมตื่นเต้นกับตัวเองทุกวันนะที่มันรู้สึกว่านี่โลกของเราอ่ะอันนั้นโลกของลุง ซึ่งมันจะกลายเป็นรูปที่สองคือรูปปัจจุบันเพราะซึ่งอันเนี้ยแม้แต่ตอนนี้เองอ่ะผมก็ไม่ได้มีสิทธิ์เลือกเพลงอะไรมันคือการตกลงร่วมกันของวงครับในวันนั้นใช่มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของวงดนตรีในวันนั้นใช่ซึ่งพอมองรูปเนี้ยเพิ่งมา realize อย่างหนึ่งเพราะช่วงเนี้ยเหมือนพอกลับมาหาตัวเองผมถึงกับแบบกลับไปฟังเพลงตอนเด็กนั่งสมาธิฟังพวกแบบ inner child อยู่ดีก็เทคคอร์สอยากไปเรียนจักระเรียนการแสดงทุกอย่างเลยผมเอาทุกอย่างผมอยากเข้าไปหาตัวเองตอนเด็กแล้วผมจำได้ด้วยซ้ำว่าเด็กคนนั้นมันก็ไม่ได้แฮปปี้กับเพลงที่มันเล่นและโลกที่ผมเป็นมันก็ไม่แปลกที่ทำไมรู้สึกอะไรอย่างนี้ตอนเด็กเพราะว่าสไตล์หรืออะไรที่ผมฟังมันไม่เหมือนชาวบ้านเลยหมายถึงว่ามันอาร์ตที่ชอบเพลงทุกอย่างมันเพิ่งมาเมคเซนส์ว่าอ๋อแล้วพอเราดันทำงานที่มันฟังคนอื่นเยอะๆมันเลยไอ้พวกนี้มันเลยหายไปครับไอ้ตัวตนพวกนั้นมันหายไปแต่พอเราขุดกลับเข้ามาจริงๆมันแบบอะไรที่อยู่ในมือที่อยู่ในหน้ากระดาษมันไม่ตรงตามที่คนเขาอยากฟังตอนนี้เลยวะแต่เราชอบ ก่อนหน้าจะมานั่งรายการเนี้ยได้มีโอกาสเล่าความรู้สึกตัวเองหรือตัวตนใหม่ๆของตัวเองบ้างหรือยังเนี่ยอย่างครับแต่คนรอบตัวรู้ครับแต่จริงๆคนรอบตัวเห็นผมเหมือนอย่างที่บอกเหมือนที่เอเห็นหรือว่าวงดนตรีวงผมเองครับในเวอร์ชันนี้จริงๆวงผมเองเห็นผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับแต่เขาแค่บอกว่าผมไม่ยอมทิ้งตัวตนเก่าเหมือนผมมี2ตัวตนคือตัวตนที่สังคมมอบให้กับผมจริงๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่แล้วที่ผมบอกอันนี้มันสลายไปครับและอันนี้มันประกอบใหม่ขึ้นมาอย่างแข็งแรงขึ้นผสมกับแนวความคิดที่ได้จากข้างนอกผสมกับตัวเองตอนเด็กแต่ตัวนี้มันแตกไปแล้วแล้วเพื่อนๆก็แสดงความยินดีกับผมสุดๆเพื่อนรอบตัวใช่ไหมใช่โอเคยอดเยี่ยมแล้วมันโหดีมากเหมือนว่าผมแบบ5D อ่ะหมายถึงว่าทุกอย่างมันสำหรับผม stable ขึ้นมันพอใจมันพึงพอใจอะพี่ หมายถึงว่ามันอิ่มด้วยยินดีด้วยมันอิ่มและยิ่งพอเราจำรู้ตัวเองได้มากเท่าไหร่บางทีเราไปคิดถึงสิ่งที่เราผ่านมาเคยมีแต่จริงๆพอผมแค่ย้อนกลับไปตรงนั้นแล้วก็มองตรงนี้เลยหมายถึงข้ามในช่วงเวลา5 ปีที่แล้วไปเลยสมมติข้ามไปเลยนะครับมันควรจะ bless มากๆคุณสตาร์ตตรงนี้แต่ก่อนฝันตรงนี้อาจจะมีคนอาจจะเคยบอกว่าผมควรจะแบบผมว่าทุกๆคนที่รักผมก็จะมีความคาดหวังหรือมีสิ่งที่อยากจะให้ผมเป็นหรือได้รับเพราะว่าได้สิ่งที่ดีที่สุดครับสิ่งที่ดีที่สุดของแต่ละคนไม่เหมือนกันสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมคือนี่แหละคือผมตอนนี้ที่ได้ทำงานของตัวเองที่ชอบเคยถามตัวเองไหมครับว่าเหมือนตอนเด็กที่แบบว่าลำบากวันนี้จะสบายวันหน้าจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อ่ะพี่แล้ววันนี้ก็ไม่ได้ลำบากแล้วอ่ะทำไมไม่ทำใจให้สบายทำสิ่งที่ตัวเองรักทำทุกอย่างให้มันปลอดภัยแล้วก็เลิกฟังแฟกเตอร์อื่นแล้วก็อยู่ในวงกลมของตัวเองมันอาจจะดูใจร้ายนะครับสำหรับผมแต่สำหรับผมมันคือผมว่านั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมกำลังจะสร้างงานที่ดีมากๆได้จริงๆอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเรารอครับเรารอครับไปรูปต่อไปไม่งั้นเนี่ยรายการนี้จะให้ผมคุยคุณ3 ชั่วโมง รูปต่อไปคือรูปนี้ซึ่งน่าจะเป็นบรรยากาศการถ่ายมิวสิกวิดีโอนี่แหละถูกไหมฮะเราเห็นคุณลงใน Instagram ลองชาวเวอร์ถูกไหมครับภาพนี้มีความหมายยังไงครับผมอยากเอาภาพนี้ให้เด็กนั้นดูเลยให้เด็กคนเมื่อกี้นะให้ดูว่ามาตรงนี้แล้วนะได้ทำอะไรตามใจตัวเองขึ้นเยอะเลยนะได้ไปไกลกว่าที่เคยไปที่เคยคิดจะไปด้วยซ้ำนะในเส้นทางนักดนตรีอันนั้นเลยแล้ววันนี้แบบจากที่เคยอยากเล่นแค่ร้านเหล้าวันนี้เรามีโอกาสได้ทำงาน
ตรงนู้นแล้วมันกำลังจะไปต่ออีกเรื่อยๆชีวิตดีมากเลยครับ มีครอบครัวที่อบอุ่น มีหลังบ้านที่แข็งแรงมีแฟนน่ารักมีความฝันที่เคยอยากทำตั้งแต่เด็กอยู่ตรงหน้ามีคนที่ยังรอซัพพอร์ตเราอย่างจริง ๆ โดยที่เราไม่สงสัยเลย เพราะว่าปีนี้ผมเห็นความจริงและไม่จริงที่มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วมากๆเป็นปีที่น่าสนใจนะอ่านแห่นะถ้าหาคนนอกที่เห็นภาพไบรท์ในของงานไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นดนตรีมันอาจจะพิเศษสำหรับคนอื่นแต่อาจจะไม่พิเศษมากสำหรับตัวเองที่ได้รู้จักตัวเองอีกครั้งในปีนี้มันพิเศษเพราะว่าอย่างที่ผมบอกมันพิเศษเพราะมันทำให้ผมได้กลับมาเป็นตรงนี้แหละผมเป็นคนขอบคุณทุกอย่างในชีวิตที่เกิดขึ้นเสมอถ้าในวันนี้ผมยังรู้สึกดีแล้วก็ feel blessed อยู่แล้ววันนี้ผมก็ยังรู้สึกงั้นอยู่ก่อนนี้มันก็รู้สึกดีของมันแหละครับแต่หมายถึงว่ามันเป็นความรู้สึกดีที่มีแฟกเตอร์อื่นมาทำให้เรารู้สึกดีเข้าใจแต่เหมือนพอตอนนี้มันเป็นแบบฉันรู้สึกดีเพราะฉันรู้สึกดีจริงๆอะไรเงี้ยใช่ครับเลยคือเห็นคือขอบคุณรายการมากๆนะครับหมายถึงว่าผมตอบคำถามพวกนี้กับตัวเองแล้วผมก็รู้สึกดีกับตัวเองขึ้นอีกมีกำลังใจกับตัวเองขึ้นอีกแล้วก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาอะไรก็ตามถ้าชีวิตเราเป็นฟุตบอลลีกกับฟุตบอลมันก็อาจจะมีช่วงที่ฟอร์มตกบ้างฟอร์มขึ้นครับแต่ฤดูกาลยังไม่จบใช่แต่ตอนเนี้ยแบบทุกอย่างถ้ามองแล้วหมายถึงว่าไอ้ที่ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปแต่เริ่มตรงเนี้ยที่ผ่านมามันอาจจะอยู่ตรงนี้อะไรก็ไม่รู้แต่วันนี้มันอยู่ตรงนี้แล้วมันจะมีอีกหลายเส้นทางให้ไปต่อแต่ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะไปทางไหนใน attitude ตอนเนี้ยผมจะแฮปปี้คือหมายถึงว่ารู้สึกว่าอยู่ในเส้นทางที่ดีเปลี่ยนโค้ดใหม่อะไรก็ตามอยู่ในเส้นทางที่ดีครับโอเคเราจะรอทัวร์นาเมนต์นี้ของไบร์ทอีกยาวไม่จบแน่ๆใช่แล้วก็กลับมาเป็นแมนยูไนเต็ดที่แบบลุกบุกแหลกเหมือนสมัยเซอร์ตอนเด็กๆอีกครั้งนึงรอดูกันนะผมรู้สึกว่าชีวิตผมยากขึ้นเยอะเลยในตอนนี้นะครับชีวิตยากขึ้นทุกอย่างมันทัฟขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้นแต่ as ไม่รู้ว่า as an artist as an actor as idol as celebrity อะไรไม่รู้อะหลายคนอาจจะกำลังมองว่าแบบเฮ้ยไบร์ทแบบแย่ลงหรือเปล่าตอนนี้ยังไง as a man ผมโคตรมีความสุขเลยซึ่งเป็นโคตรสำคัญเลยนะใช่นั่นคือชีวิตนั่นคือสิ่งที่แบบมันไม่ได้ค่อยเป็นความคาดหวังอะไรครับผมในฐานะผู้ชายคนหนึ่งในฐานะมนุษย์คนหนึ่งผมรู้สึกดีขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนผมเหมือนยืนอยู่กลางพายุแต่ผมยืนตรงกลางแล้วผมสงบว้าเดี๋ยวเทียบได้สวยงามชอบมันคืออย่างนั้นนะใช่ as a man ผมแฮปปี้มาก as a ลูกชาย as a หัวหน้าครอบครัวมันดีขึ้นก็เลยเนี่ยผมชอบตั้งคำถามเรื่องนี้แหละว่านั่งคุยกันนี่เองว่าถ้าสุดท้ายแล้วโลกนี้มันโลกโซเชียลหายไปหมดเลยไม่คุยกับใครเลยลืมทุกอย่างบนโลกไปเลยเราเป็นใครวะนั่งคุยกันเรื่องนี้ชีวิตเราต้องการอะไรไม่ถามใครเลยไม่ถามใครเลยจริงๆชีวิตผมอยากทำอาร์ตผมไม่เสร็จนี่คือคำตอบที่ได้ใช่ครับใช่ที่ผมอยากทำอาร์ตผมไม่เสร็จผมอยากทำแฟชั่นผมไม่เสร็จผมอยากทำค่ายเพลงคืออาร์ตค่ายเพลงผมเห็นภาพมันจะเป็นแบบแก๊งเด็กนรกอะผมเห็นแบรนด์แฟชั่นผมว่าแบบมันจะสร้างคอมมูนิตี้แบบไหนขึ้นมาบ้างผมเห็นแล้วว่าตัวผมเองจะได้สร้างประสบการณ์แบบไหนให้โลกนี้ได้ดูบ้างที่มันเป็นตัวตนผมจริงๆที่มันประหลาดในหัวผมที่แบบว่าหมายถึงว่ามันคือสิ่งที่ผมต้องการในชีวิตแล้วตอนนี้มันโอเคมันอยู่ในจุดที่ดีมากๆแฟนๆของไบรท์ครับผมไม่รู้ว่าแชร์ดูแชร์ EP นี้มันจะไปจบที่นาทีเท่าไหร่แต่อยากเป็น EP นึงที่อยากให้คุณดูตั้งแต่ต้นจนจบบางทีคุณอาจจะได้รู้จักคนที่คุณชอบจริงๆหรืออาจจะไม่ได้เคยชอบเลยก็ได้ก็เป็นไม่ได้เช่นกันครับเป็นไม่ได้เช่นกันแล้วผม
แต่ผมขอบคุณความรักที่ผ่านมาตลอดครับหมายถึงว่าความรักเกิดขึ้นจริงครับ และไม่ใช่ทุกความรักที่มันไม่มีเงื่อนไขแล้วผมเห็นเงื่อนไขที่มันเปลี่ยนแปลงตามตัวผมตลอดมา มันมีคนที่ผ่านเข้ามาคนที่รับไม่ได้ออกไปอะไรก็ตามผมรู้สึกผมขอบคุณกับทุกๆสิ่งที่มันผ่านมามากๆแล้วก็ดีใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับแต่ณวันนี้เหมือนผมกำลังรักตัวเองครับแล้วรักตัวตนตัวเองแล้วผมก็หวังว่าจะมีคนรักในสิ่งที่ผมกำลังทำเหมือนกันอันนี้คือเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของผมเนี่ยคำตอบคุณโคตรเหมือนกับคนที่นั่งคุยคุณที่คุณบอกเมื่อกี้เลยว่าถ้าโลกนี้ไม่มี Instagram คุณจะไปดู EP ที่เขาออกเนี่ยนะ mindset เดียวกันเป๊ะเลยอย่างไม่น่าเชื่อซึ่งพอพูดถึงผู้คนก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่จะให้ไบรท์ใส่เข้าไปในแคปซูลการเวลาคือ3บุคคลสำคัญในช่วงเวลาปัจจุบันของคุณที่คุณอยากจะบันทึกไว้และคำตอบของไบรท์ก็คือแม่คุณแม่คุณลุงจัสตินบีเบอร์คุณแม่กับคุณลุงเข้าใจจัสตินบีเบอร์ยังไงครับจัสตินบีเบอร์เป็นตัวอย่างที่ดีในชีวิตผมมากเลยแล้วเห็นว่าเขาผ่านอะไรบ้างในชีวิตเห็นช่วงที่เขาแบบทิ้งอีโก้เดิมตัวเองหมายถึงว่าทิ้งร่างที่ผู้คนหรือว่าค่ายหรือว่าสังคมอยากให้เป็นกลายเป็นไอ้หนุ่มโสมๆเดินสักทั้งตัวจนเขาหาความสุขในชีวิตตัวเองเจออีกครั้งความสุขที่เขาไม่ได้ถามใครจนเขาทำงานอาร์ตจากตัวเขาเองจริงๆออกมาอัลบั้มหลังๆข้อความที่เขาส่งให้ผมผ่านเพลงจนถึงวันที่เขามีความรักแต่งงานมอบตัวให้พระเจ้าไปแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ตัวใหญ่เท่าเขาหรอกครับแต่รู้สึกชีวิตคล้ายกันเลยว่ะกำลังจะถามว่าเราเห็นเงาตัวเองในชีวิตเขาใช่ไหมใช่แล้วเข้าใจทุกแฟกเตอร์เลยเข้าใจคนที่ด่าเข้าใจตัวเขาที่รู้ว่าอะไรใช่ไม่ใช่ตัวเขาแล้วรู้ว่าเขาสับสนแล้วผมก็สับสนแล้วรู้ว่าเขาสับสนแล้วเขาก็ผ่านจุดที่ต้องทิ้งตัวตนหนึ่งไปเพื่อที่จะได้รักษาตัวเองไว้แล้วประกอบร่างกลับมาอีกครั้งไอ้จุดที่ต้องทิ้งตัวตนยากไหมเนี่ยผมมีคิงดอมช่วยของคุณเป็นจุดนั้นใช่มีคิงดอมช่วยแล้วเจอทริปอเมริกาที่มันมาทำให้สิ่งที่มันกำลังจะสร้างมันแข็งแรงขึ้นพอดีครับมัน make sense อยู่ดีชีวิตก็ make sense ขึ้นอย่างมากแล้วก็รู้สึกว่าสุดท้ายแล้วชีวิตผมเห็นเขา worry free แล้วผมก็รู้สึกว่าโอเคนี่คือนี่คือสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับเขาเลยมีความสำคัญมากกับชีวิตในช่วงนี้ในสิ่งที่เราเจอใช่จริงๆผมมีจัสตินมีคนอีกคนหนึ่งที่ผมอินสไปร์มากที่ช่วยชีวิตผมไว้ในช่วงที่ผมท้อแท้คือแฮร์รี่แม็กไกวร์จริงๆทำไม่เล่นแต่ว่าโคตรจริงผม respect ผม respect ผู้ชาย2คนนี้มากแฮร์รี่แม็กไกวร์เจอหนักกว่าผมเยอะครับคุณเคยเป็นกัปตันคุณกลายเป็นตัวตลกคุณเดินเข้าห้องไปเป็นหัวหน้าแต่ทุกคนแม่งขำคลิปคุณแล้ววันหนึ่งคุณก็โดนถอดปลอกแขนออกวันหนึ่งคุณก็ไม่ได้ลงอยากพิสูจน์ตัวเองมากๆกับทุกคนแต่ไม่มีโอกาสแต่เมื่อมีโอกาสคุณก็ลงไปใส่ใช่โคตรทัฟโคตรผู้ชายจริงสำหรับแฟนบอลคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าแม็กไกวร์น่าตลกแต่ถ้าสมมติเป็นแฟนบอลแมนยูจริงๆนะแอสแมนเนี่ยผมแอสฟุตบอลเลอร์เขาไม่รู้เขายังไงแต่แบบในฐานะผู้ชายคนหนึ่งที่มองผู้ชายคนหนึ่งจัดการชีวิตตัวเองโคตรเท่จริงใช่ผมรู้สึกผู้ชาย2คนนี้มันอินสไปร์ผมในแง่ที่แตกต่างกันแต่แค่ที่รู้สึกกับจัสตินกว่าเพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาไม่เลือกที่จะแตกสลายไปแต่เขาเลือกที่จะอิ่มด้วยตัวเองหมายถึงว่าความอิ่มความสุขมันไม่ได้เกิดว่าเรามีรอบตัวอะไรมันอยู่ที่ว่าข้างในเรามองโลกยังไงมันอยู่ที่ว่าเกรดหรืออะไรต่างๆเราต้องการอะไรแค่ไหนเขาเลือกที่จะอิ่มกับตัวเองสุดๆแล้วมากกว่านั้นสิ่งที่เขาใช้ฮีลตัวเองคือสร้างอาร์ตออกมาเพื่อฮีลคนอื่นออกไปด้วยในบ้ามหน้าผมก็จะเป็นเรื่องประมาณนี้ใช่มันแล้ววันนี้มากกว่านั้นคือเขาแบบได้มีครอบครัวที่อบอุ่น
ได้กลับมาเป็นไม่รู้อะคนอาจจะเคยบอกจัสตินควรจะแบบอะไรก็ไม่รู้แต่สำหรับผมคือใช้ชีวิตในฐานะผู้ชายคนหนึ่งได้สุดยอดโคตรก็เลยเป็นอินสปายของผม แล้วถ้าฟังเรื่องตั้งแต่ใบเล่าตั้งแต่คำถามแรกจนถึงตรงนี้ก็จะไม่แปลกใจว่าทำไมเป็นจัสตินหรือแม้แต่เป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ ใช่ ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆ ผู้ชมฟุตบอลทีมอื่นกรุณารู้จักแฮร์รี่แม็กไกวร์ในมุมนี้ด้วย ครับ ข้อต่อมาคือ My Interest list ชื่อเพลงภาพยนตร์และสิ่งที่ชอบที่บ่งบอกความเป็นตัวเองในช่วงวัยนี้ครับ ครับ เริ่มจากเพลง มึงตอบสิ่งที่คุณเป็นมาตลอดที่คุณเล่าในคำถามแรก ครับ Lost Yourself ครับ ของ Eminem Eminem ประกอบ Eight Miles ใช่ก็ผมว่าคล้ายๆมันเป็นแบบจังหวะที่แบบ ไม่มีใครเชื่อเรา ตัวเราก็ไม่เชื่อเรา กดดัน สับสน แต่ถ้าไม่ทำก็ไม่รู้จะไปทำอะไรดีนี่คือช่วงที่ผมถามตัวเองนี่คือสิ่งที่ผมอยากทำจริงๆผมไม่มั่นใจผมสับสน แต่นี่มันคือโอกาสมันมาเพลงมันดังแล้วมันจะร้องหรือไม่ร้องผมรู้สึกอย่างนั้น Lost Yourself มันเล่าถึงถ้าคุณมีโอกาสสักครั้งหนึ่ง one time one shot คุณจะทำมันไหม ใช่ มันคืออย่างนั้นนะครับแล้วผมแบบหมายถึงว่าอย่างที่บอกคือ ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของผมผมรู้สึกว่าทั้งหมดทั้ง Cloud9 ทั้ง Astro ทั้งตัวเพลงที่ผมจะเล่าทั้งอาร์ตในหัวผมมันแบบมันต้องเป็นผมอะผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องของผมอะไรเงี้ยแล้วแบบผมต้องทำมันให้เสร็จมันไม่ใช่ทำเพื่อตัวเองแล้วมันเหมือนทำเพื่อสร้างโลกนี้ออกมาให้หลายๆ คนได้อยู่ด้วยกันนะครับแล้วมันเลยเป็นโมเมนต์สำคัญทั้งนั้นที่บางทีผมอาจจะผมใช้ชีวิตที่แบบมันยากมากๆมันไม่รู้ว่าจะทำสำเร็จหรือเปล่าแต่แบบผมต้องทำแล้วนะวันนี้ผมก็รู้สึกว่า ผมก็มองเห็นมากขึ้นว่าอ๋อเฮ้ยมินเนมก็มีแก๊งนี่หว่าหรือบางทีเราอาจจะต้องแบบอะไรต่อไปแต่ว่านั่นแหละมันคือสิ่งที่ผมโฟกัสอยู่ผมอยากทำให้ได้มันเลยเป็นเพลงเนี้ย ซึ่งภาพยนตร์เนี่ยตอนแรกผมที่คุณเขียนมาผมตีความแบบหนึ่งแต่พอฟังเรื่องคุณทั้งหมดอะผมรู้สึกว่าคำตอบที่เป็นขยายความไม่น่าใช่สิ่งที่ผมคิดก่อนคุยกับคุณนี่แหละภาพยนตร์คุณเลือก One Piece ทำไมเป็น One Piece ครับเหมือนการที่ผมไปเมดกาล่าการที่ผมไปงานแฟชั่นโชว์หรือว่าการที่ผมได้ไปอยู่กับค่ายเพลงที่อเมริกาได้เจอคนที่เป็นท็อปเทียร์อะไรเงี้ยมันผมไปแกรนด์ไลน์มานั่นคือแกรนด์ไลน์ซึ่งแกรนด์ไลน์เขาไม่ได้คิดเหมือนเราครับเขาทุกอย่างมันคนละโลกกันนะแต่ผมก็รู้สึกว่าคนในเกาะผมมันก็โหดเหมือนกันนี่หว่าแล้วผมรู้สึกว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของแกนไลน์ได้นี่แล้วที่ผมชอบวันพีซที่ผมชอบลูฟี่คือมันเอาความฝันทุกคนแบกไว้กับตัวเองแล้วก็ทำความฝันตัวเองไปด้วยในเวลาพร้อมๆกันนะนั่นคือ Cloud9 นั่นคือ Astro นั่นคือเรือของผมตั้งตัวเป็นลูฟี่ผมตั้งเป็นพระเอกผมไม่รู้ แต่ผมรู้สึกผมอยากทำให้ได้แล้วคือเขาไม่ลืมมิตรภาพเขาเชื่อว่าความฝันเขาเกิดขึ้นจริงได้เขาทำในสิ่งที่มันดูจะเป็นไปไม่ได้แล้วผมไปเห็นแบรนด์ไลน์มาจริงๆว่ามันโหดร้ายแค่ไหนแต่ผมเชื่อว่าเราทำได้แต่มันอาจจะต้องมีเรือสักลำหนึ่งที่แข็งแรงคิดอยู่แล้วว่าต้องตอบประมาณนี้ใช่ก็เลยเป็นช่วงที่ผมแบบไปกลับแกรนด์ไลน์อยู่แล้วก็ทำความเข้าใจแกรนด์ไลน์กลับมาสร้างเรือหาลูกเรือผมคุยกับวงคุยกับคือตอนนี้คนในวงการเพลงผมคุยแบบจับกลุ่มคุยกันเยอะมากเลยครับว่าจริงๆเราทำอะไรตรงไหนทำยังไงกันดีซัพพอร์ตยังไงกันได้บ้างอะไรเพราะผมรู้สึกว่าเรา we deserve better ซึ่งเรือลำนี้สุดท้ายแล้วมันจะกลับมาข้อ3ในสิ่งที่คุณชอบมากที่สุดที่คุณเขียนมาให้เราคือ home บ้านครับสุดท้ายแล้วการที่ได้เดินทางไปทั่วโลกผมรักประเทศไทยที่สุดเลยประเทศไทยโคตรดีผมรักที่นี่มากผมรู้สึกว่าเรามีความหลากหลายเรามีความเราเก่งเราน่าสนใจเรามี culture ที่ดึงดูดแล้วผมก็รักบ้านมากๆผมรู้สึกว่าผมอยากทำสิ่งนี้เพื่อทำให้บ้านของผมมันน่าอยู่ขึ้นในโลกของผมเพราะโลกที่ผมอยู่เยอะมันคือมิวสิกกับแฟชั่นผมรู้สึกว่ามันน่าอยู่แล้วมันสนุกกว่านี้ได้อีกแล้วผมจะได้แล้วถ้าตรงนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของแกรนด์ไลน์แล้วผมจะกลับมาอยู่บ้านผมไม่ชอบอยู่ข้างนอกผมอยากทำงาน
จากที่นี่ผมอยากบิวพันธมิตรของผมอยากมี พันธมิตรโอเค ใช่แบบมีหลายๆเรือหลายๆลำก็ได้อะไรเงี้ยแต่แบบนี่คือเป้าหมายผมอยากช่วยกันนะผมเชื่อว่าศิลปินที่ดังมากๆหรือว่าแบรนด์แฟชั่นที่จะประสบความสำเร็จอะไรก็ตามมันไม่ใช่คนผมหวังว่ามันจะไม่ใช่คนรุ่นผมครับผมหวังว่ามันจะเป็นรุ่นต่อจากผมไปครับ แต่เหมือนเราอยู่ในโมเมนต์ที่ถ้าภายในช่วงเวลาเนี้ยที่เขากำลังมองเราอยู่ที่กระแสมันวิ่งเร็วมากๆถ้ามันยังไม่เกิดอะไรที่สามารถเป็นพินพอยต์ให้โลกได้จริงๆมันจะผ่านบ้านเราไปมันเลยทำให้ผมร้อนใจแล้วก่อนหน้านี้ผมคิดจะทำเองตอนนี้ผมรู้สึกไม่ได้แล้วผมต้องขอความช่วยเหลือจากต่างชาติผมถึงบินทั่วเลยเพื่อรีบทำอะไรพวกนี้ให้มันเสร็จเพราะฉะนั้นคำว่าบ้านนี้มันไม่ใช่แค่บ้านของเราที่นครปฐมแต่ไปถึงประเทศไทยด้วยใช่แล้วคำว่าบ้านนั่นคือเพราะว่าผมอยากกลับไปอยู่บ้านนครปฐมเนี่ยแหละเพราะว่าถ้าทุกอย่างนี้เสร็จผมก็จะได้อยู่บ้านเยอะๆเพราะว่าจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดผมคือบ้านและครอบครัวก่อนจะไปข้อสุดท้ายเราคุยกันครับเราคุยเรื่องความรักกับไบร์ทได้แค่ไหนฮะก็ได้ครับลองถามดูได้ครับความรักในวันนี้ของไบร์ทกับเนเน่เป็นยังไงบ้างดีนะครับดีไม่มีอะไรไม่ดีเลยไม่เหมือนทุกอย่างเขาเรียกว่าอะไรเหมือนทุกอย่างมันหลอมรวมกันเป็นเนื้อเดียวกันนะโลกศิลปะที่เข้าใจทุกวันนี้แบบผมก็ไปช่วยเป็นแบบเป็นเอ็กเซกช่วยนางทำเพลงช่วยนางดูวิชวลโลกในชีวิตเขาก็ให้แนวคิดอะไรกับผมดีๆเยอะผมรู้สึกผมรู้สึกเราสองคนเติบโตไปพร้อมกันเป็นมนุษย์ที่ดีขึ้นไปพร้อมๆกันซึ่งคำว่ามนุษย์ที่ดีขึ้นแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกครับแต่พอย้อนกลับมาที่คอของมันคือครอบครัวแล้วก็ครอบครัวที่ผมเกิดมาและครอบครัวที่ผมกำลังจะสร้างอะมันแข็งแรงขึ้นทุกวันและตัวตนผมตัวเล็กๆข้างในคนเดียวมันก็กล้าหาญขึ้นมีความสุขขึ้นยอมรับตัวเองมากขึ้นเข้าใจตัวเองมากขึ้นมันมีแต่เรื่องดีๆแต่แค่นั่นแหละบางทีถ้าเป็นอย่างที่บอกครับต้องเชื่อมั่นในตัวเองต้องมีอีโก้ในชีวิตตัวเองไม่งั้นก็จะมีคนมาบอกคุณว่าอะไรมันอาจจะดีหรือไม่ดีอันนี้ดีนะแบบนี้ไม่ดีนะใช่แต่ว่าใครจะเข้าใจชีวิตเราเท่าเราครับนะผมแล้วเป็นปีที่ผมใช้เวลาเข้าใจตัวเองมากๆทุกวันนี้ผมอย่างที่บอกครับผมโดนมีแฟนๆหรือว่าหลายๆคนแบบเป็นอะไรที่ผมแบบผมขำกับตัวเองแล้วกันผมมีรอยสักตรงนี้ครับชื่อ เขียนว่า remember who you are ผมเขียนมาตั้งแต่ก่อนเล่นขั้นกูอีกเพราะผมกลัวจะลืมตัวเองทุกวันนี้ผมโดนรอยสักเนี้ยกลับมาโจมตีว่าผมลืมตัวเองแต่ตัวเองที่เขารู้จักผมคือหลังขั้นกูเข้าใจแล้วเหมือนแบบรอยสักไม่ได้ช่วยอะไรผมเลยเหมือนตอนนี้เพิ่งแบบพอเห็นข้อความนี้รู้สึกว่าจริงๆเป็นอีกอย่างหนึ่งที่วันนี้ที่ไม่อยากมาพูดนะเพราะว่าอยากเล่าให้ฟังว่าจำตัวเองได้แล้วอะแต่มันอาจจะไม่ใช่ตัวเองที่คุณคุ้นเคยหรือว่ารู้จักแต่มันคือตัวเองที่ผมรู้จักมาตลอดชีวิตยินดีด้วยที่กล้าพูดคำนี้ด้วยนะยินดีด้วยที่กล้าพูดคำนี้ด้วยรวมถึงหลายๆคำที่คุณพูดในรายการนี้ด้วยอย่างที่บอกคล้ายกับที่ผมคุยกับเน่มากจริงๆตอนที่เน่มานั่งคุยตรงเนี้ยพูดแบบตรงไปตรงมานะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะกล้าพูดเรื่องความรักมากน้อยแค่ไหนแต่กลายเป็นว่าเน่เป็นคนซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองกว่าที่ผมคิดเยอะเลยเราคุยกันถึงเพลง Mad Love ที่เน่บอกว่าเขาก็อยากให้เพลงนี้เขาพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยผิดหวังเรื่องความรักจนคิดว่าคงไม่มีรักดีๆอีกแล้วจนมีความรักครั้งใหม่ที่เป็นแสงสว่างให้กับเขาแล้วเขารู้สึกว่านี่จะเป็นรักครั้งสุดท้ายครับโคตรเท่เลย
คือเราผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วก็ผ่านจุดที่ยากมากๆเขาเรียกอะไรผมในช่วงเวลาที่เราทำงานเยอะๆแล้วเราเอาชีวิตไปผูกไว้กับงานแต่จริงๆพอถึงโมเมนต์นั้นมันกลับรู้สึกว่าเราอยากให้คุณค่ากับความเป็นมนุษย์มากกว่าอยากให้คุณค่ากับคนครับแล้วเราเลยรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นการตัดสินใจที่โง่เขาสำหรับใครหลายๆคนแต่สำหรับผมที่ยังได้จริงใจกับตัวเองต่อแล้วก็ได้จริงใจได้ให้เกียรติถึงแม้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามผมรู้สึกว่าในฐานะมนุษย์ผมจัดการกับมันได้ดีได้ดีกว่าวิธีอื่นๆที่ผมก็สามารถทำได้เหมือนกันแล้ววันนี้คุณนอนหลับได้ยังฮะเพราะผมไปฟังพอดแคสต์คุณเหมือนกันว่า Sleeping Pill นี่แต่งให้เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งแบบว่าไม่อยู่ทำให้คุณนอนไม่หลับครับหลับแล้วครับ อันนั้นนานแล้วครับอันนั้นก็เป็นแบบผมยังไม่เข้าใจเพราะวันเนี้ยพอย้อนกลับไปฟังเพลงนั้นแล้วก็คือพอกลับมาจากอเมริกาอยู่ดีก็รู้สึกว่าแต่งเพลงแบบนี้ไม่ได้แล้วอะไรก็ไม่รู้อะแต่ไม่รู้อันนั้นก็เป็นแบบคือเป็นโมเมนต์นึงแต่ว่าเหมือนตอนนี้มันผมเป็นคนที่เขาเรียกอะไรตกตะกอนเยอะไปหน่อยตลอดเวลาแล้วบางทีมันเปียกฟุบฟับคนก็งงอะไรแต่ว่าตอนนี้มันผมว่ามันโอเคขึ้นเยอะแล้วเพราะเหมือนก่อนอันนี้อย่างที่บอกเราตกตะกอนตามแฟกเตอร์ครับแต่ตอนนี้มันไม่เหลือแฟกเตอร์แล้วให้กำลังใจครับผมว่าคุณไม่ได้ยื่นใบลาออกทั้งคู่หรอกคุณแค่กรอกใบสมัครใหม่ที่ซื่อสัตย์กับข้อความมากขึ้นแค่นั้นเองขอบคุณครับข้อสุดท้ายที่เราจะชวนไบรท์ฝังไว้ในแคปซูลการเวลาครับคือถ้าให้เขียนจดหมายถึงตัวเองแล้วก็คนสำคัญอีกหนึ่งคนในชีวิตที่อยากเขียนข้อความถึงและจดหมายฉบับนี้จะถูกเปิดอ่านอีกครั้งอีก20 ปีข้างหน้าไบรท์อยากเขียนว่าอะไรบ้างหน้าที่นี้ผมจะให้ไบรท์เป็นคนอ่านเองฮะได้ครับเพราะว่าเอาตรงๆอ่านไม่ออกก็อ่านยากอยู่ครับเข้าใจโอเคได้ครับก็ผมเขียนว่าสวัสดีไบรท์ในวัย47ตอนนี้ผมจะ27แล้วหวังว่าตอนนั้นนายจะได้หยุดอยู่บ้านเยอะๆกับครอบครัวกับสัตว์เลี้ยงแบบที่ใจอยากแล้วนะตอนนี้เรากำลังพยายามมากๆเลยเพื่อหลายๆอย่างที่มันไม่ใช่แค่ตัวเราแต่ถ้ามันสำเร็จมันจะมีความหมายมากๆขอโทษที่ใช้ร่างกายตอนนี้หนักไปหน่อยนะเหมือนที่ป่วยตอนนี้ทำงานแล้วก็ยังเล่นสนุกด้วยจะพยายามถนอมร่างกายให้นายมากกว่านี้หวังว่านายจะยังสุขภาพดีอยู่นะอยากเห็นนายในอนาคตตอนนั้นแล้วอิจฉาที่ได้อยู่สบายๆแล้วจริงๆว่ะถ้าทุกอย่างเป็นอย่างที่คิดตอนนั้นลูกเราก็น่าจะ10 กว่าขวบแล้วอยากให้อยู่กับเขาเยอะๆอยากให้อยู่กับครอบครัวขอให้ไม่ลืมว่าที่ทำงานหนักวันนี้ก็เพื่อให้นายได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวเยอะๆนะอันนี้ผมอยากเตือนสติตัวเองผมกลัวมึงยังไม่หยุดทำงานด้วยกลัวจะไม่หยุดใช่ไหมใช่ผมแบบควรหยุดผมทำงานผมทำให้เยอะแล้วนะห้ามทำงานจนไม่ได้อยู่บ้านล่ะส่วนตอนนั้นถ้าแม่แก่มากแล้วหวังว่าแม่จะยังอยู่นะครับผมอยากให้แม่อยู่กับผมเป็นนานๆมากๆอย่าลืมนั่งคุยกูเขียนอะไรเนี่ยกับอย่าลืมนั่งคุยเป็นเพื่อนแกด้วยแกเหงาเพราะตอนนี้ผมก็ไม่ได้มีเวลาให้แกมากพอฝากบอกแม่ด้วยนะว่าไม่ต้องงอนแล้วถ้าเกิดวันนี้ผมทำทุกอย่างได้สำเร็จอยากให้นายไม่ลืมว่าชีวิตที่นายเลือกเองมันดีแค่ไหนความสุขของเราที่มันเป็นเรื่องง่ายๆมันคืออะไรอย่าให้มันหายไปนะเว้ยอย่าลืมว่าตอนเด็กๆเป็นยังไงอายุ47ไม่อยากให้เปลี่ยนไปจากตอนนี้เยอะเลยว่ะดูแลทุกคนในวันนั้นด้วยอะไรอาจจะยากขึ้นแต่ไม่ยากกว่าที่เราผ่านมาหรอกนายทำได้เป็นกำลังใจให้เว้ยทุกบรรทัดตอบทุกสิ่งที่คุยกันวันนี้หมดเลยนะครับใช่ชีวิตผมมีแค่นี้พี่แค่นี้จริง
ไบร์ทคือ17ลูกก็จะ10 ขวบ อะไรนะ 10 กว่าขวบ 10 กว่าขวบใช่แล้วก็จริงๆ คุณอยากมีลูกเหรอ อยากมีครับอยากมีมากๆครับเหมือนตอนเด็กๆผมไม่ได้เขาเรียกอะไรเหมือนเราใช้ชีวิตแบบ survival mode แล้วพอวันหนึ่งมันไม่ survive แล้วรู้สึกว่าโอเคตอนนี้มันเป็นเรื่องทำตามความฝันแล้วจริงๆสิ่งที่เขาเรียกอะไรคือพอมันsecureแล้วผมอยากมีครอบครัวผมชอบอยู่กับครอบครัวผมอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นหมายถึงว่าครอบครัวผมตอนเด็กๆก็หมายถึงว่าผมอยู่กับแม่2 คนอะไรก็ตามแต่ผมอยากให้ครอบครัวที่ผมสร้างมันอบอุ่นผมยังมีโอกาสได้เลี้ยงลูกๆที่น่ารักของผมอยู่ท่ามกลางหมาแมวเป็ดไก่วัวควายม้าอะไรของผม เลี้ยงเยอะงั้นเลยเหรอ ใช่ใช่ผมทำบ้านฟาร์มแน่ๆอะไรเงี้ยคือชีวิตมันคิดไปนู่นแล้วแต่คงไม่ได้เปลี่ยนด้วยเพราะมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอดเลยแล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากให้เปลี่ยนด้วยครับหมายถึงว่าผมรู้สึกผมเจอพีซของผมแล้วผมพีซแล้วผมเจอแล้วว่าชีวิตผมคืออันเนี้ยมันไม่ขึ้นกับใครเลยครับมันมีแค่ผมกับครอบครัวแค่นั้นเองครับ ใช่ มันมีแค่นั้นไลฟ์ครอบครัวบ้าน ครับ เนี่ยที่เหลือมันเรื่องข้างนอก สุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมพูดวันนี้ผมอาจจะฟักตับทุกอย่างเลยหมายถึงว่าข่าวนายเจ๊งอะไรบัมพัง ผมจะมีชีวิตอยู่ได้มีความสุขต่อไป เพราะว่านี่คือกระดาษใบนั้น คอของชีวิต ใช่ แล้วผมจะไม่ให้อะไรมาทำลายกระดาษแผ่นนี้แล้วหวังว่าสุขภาพผมจะไม่ทำลายผมเอง อันนั้นเป็นแฟกเตอร์ของตัวเองล้วนๆเรื่องของสุขภาพ ใช่ครับ ขอบคุณไบร์ทมากที่มาในวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ หวังว่าไบร์ทจะชอบ EP นี้เหมือนที่เราชอบ ขอบคุณจริง ขอบคุณมากครับ ๆ แล้วก็ขอบคุณผู้ชมชาวเดอะสแตนดาร์ดป๊อปครับ นี่คือนาทีที่เท่าไหร่ของรายการนี้แล้ว ไม่รู้ฮะ ขอบคุณที่นั่งดูเรื่องราว ภาคใหม่ของเด็กชายวชิรวิทย์ซึ่งความจริงเป็นตอนต่อเอง เพราะว่ามันมีตอนมันอันที่มันหายไป ตอนนี้มันกลับมารันใหม่อีกครั้งจากจุดเริ่มต้นที่มันควรจะเป็นนะครับขอบคุณน้องรีพับลิกที่มอบเก้าอี้เอาแล้วแชร์จากแบรนด์เฮครับแบรนด์เฟอร์นิเจอร์จากเดนมาร์กที่มีความโดดเด่นเรื่องความเรียบง่าย แต่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ ผมคุยกับเขายาวขนาดไหนจนผมเสียงแหบที่ดูเลย สำหรับใครที่ฟังแบบเสียงครับสามารถฟังได้ใน Apple Podcast หรือ Spotify นะครับพิมพ์คำว่า share to share แล้วก็รู้สึกไงกับ EP นี้รู้สึกไงกับไบรท์ในเวอร์ชันนี้ความจริงเป็นเวอร์ชันของเขาแหละเขียนมาบอกเอาหน่อยผมอยากอ่านคุณจะรักไบรท์คุณจะไม่รักไบรท์คุณไม่ชอบเขาคุณชอบเขาคุณเขียนบอกได้เป็นเรื่องของคุณครับแต่วันนี้ขอบคุณไบรท์ ขอบคุณครับ ที่มาเล่าเรื่องฟุตบอลลีกในชีวิตของคุณ เล่าเรื่องฟุตบอลลีกในชีวิตของคุณที่เป็นลีกของตัวเองฮะแล้วก็ผู้คนที่มีความหมายรอบตัว แล้วก็หวังว่าวันแน่ในอนาคตผมจะได้คุยกับคนที่มีความหมายคุณอีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงนี้ ครับผม เน่ๆผมก็รู้สึกว่าผมควรจะให้เกียรติเขา ในการเอ่ยชื่อหวังว่าจะได้คุยกับคนทั้งคู่ครับไม่รู้เกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า ยินดีครับ ขอบคุณมากครับไบร์ท ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ แต่ผมขอบคุณความรักที่ผ่านมาตลอดครับหมายถึงว่าความรักมันเกิดขึ้นจริงครับ ครับ และไม่ใช่ทุกความรักที่มันไม่มีเงื่อนไข แล้วผมเห็นเงื่อนไขที่มันเปลี่ยนแปลงตามตัวผม ครับ ตลอดมา มันมีคนที่ผ่านเข้ามาคนที่รับไม่ได้ออกไปอะไรก็ตาม ครับ ผมขอบคุณกับทุกๆสิ่งที่มันผ่านมามากๆแล้วก็ดีใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ครับ แต่ณวันนี้เหมือนผมกลับมารักตัวเอง ครับ แล้วก็รักตัวตนตัวเองแล้วผมก็หวังว่าจะมีคนรักในสิ่งที่ผมกำลังทำเหมือนกัน อันนี้คือเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของผมเนี่ย